รู้หรือไม่ว่าเครื่องบินส่วนใหญ่นั้นมีระบบหมุนเวียนอากาศสามารถหมุนเวียนอากาศในห้องโดยสารได้ถึง 50% มีการระบายอากาศประมาณ 20-30 ครั้งต่อชั่วโมงโดยอากาศหมุนเวียนจะถูกส่งผ่านแผ่นกรองอากาศแบบอนุภาคประสิทธิภาพสูงชนิดเดียวกับที่ใช้ในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลเพื่อดักจับอนุภาคฝุ่นแบคทีเรียเชื้อราและไวรัสได้แต่เคยได้ยินไหมว่าแม้จะมีระบบหมุนเวียนอากาศที่ดีอย่างไรแต่ด้วยปัจจัยอื่นๆการอยู่บนเครื่องบินนานๆอาจส่งผลต่อโรคประจำตัวบางชนิดได้โดยทีมงานตามทันไม่ตกเทรนจะขอนำเสนอถึงข้อควรระวังของผู้ป่วยที่ต้องเดินทางโดยสารโดยเครื่องบินเป็นระยะเวลานานซึ่งผู้ป่วยที่เป็นโรคดังต่อไปนี้ต้องระวังเอาไว้โรคหัวใจผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจควรตรวจร่างกายโดยไม่มีอาการเจ็บหน้าอกหอบเหนื่อยหรือไม่มีหัวใจเต้นผิดปกติอย่างน้อย6 สัปดาห์ก่อนโดยสารเครื่องบินหากมีความจำเป็นสามารถเดินทางหลังมีอาการ 2-3 สัปดาห์แต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์และต้องแจ้งสายการบินเพื่อเตรียมเครื่องมือในกรณีจำเป็นโรคความดันโลหิตสูงผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงสามารถขึ้นเครื่องบินได้โดยควบคุมความดันโลหิตด้วยการรับประทานยาและควรเตรียมยาให้พร้อมและเพียงพอกับระยะเวลาเดินทางโรคริ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำโรคชนิดนี้แบ่งเป็น2 ประเภทคือภาวะริ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำมักเกิดขึ้นบริเวณขาและภาวะริ่มเลือดอุดตันในปอดเกิดขึ้นเมื่อริ่มเลือดที่อุดกั้นหลุดไปตามกระแสเลือดและไปอุดตันบริเวณหลอดเลือดดำในปอดซึ่งผู้โดยสารเครื่องบินมักประสบปัญหาภาวะริ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำภายในกล้ามเนื้อน่องการศึกษาของ WHO พบว่าความเสี่ยงของภาวะริ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าหลังจากโดยสารเที่ยวบินระยะไกลนานกว่า4 ชั่วโมงโรคหืดกรณีอาการรุนแรงไม่สามารถควบคุมหรือเพิ่งออกจากโรงพยาบาลควรงดการเดินทางด้วยเครื่องบินหากอาการไม่รุนแรงควรมียาติดตัวขึ้นเครื่องไปด้วยโดยเฉพาะยาชนิดพ่นโรคลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดภาวะที่มีลมค้างในช่องเยื่อหุ้มปอดส่งผลให้กระบวนการหายใจผิดปกติหากมีความจำเป็นต้องเดินทางด้วยเครื่องบินควรพบแพทย์เพื่อใส่ท่อระบายลมออกจากปอดหลังจากนั้นต้องรอให้ปอดขยายตัวเต็มที่อย่างน้อย7 วันโดยการเอ็กซเรย์ปอดหรือคอมพิวเตอร์เอ็กซเรย์ก่อนเดินทางโรคหลอดเลือดสมองภาวะต่างๆที่ส่งผลต่อการส่งเลือดไปเลี้ยงสมองได้แก่ภาวะสมองขาดเลือดชั่วขณะภาวะเลือดออกในสมองและภาวะหลอดเลือดตีบอุดตันหรือแตกซึ่งส่งผลให้เซลล์สมองได้รับออกซิเจนน้อยลงเมื่อขึ้นเครื่องบินซึ่งมีภาวะพร่องออกซิเจนอาจส่งผลให้อาการกำเริบดังนั้นก่อนเดินทางควรพบแพทย์เพื่อปรึกษาและรับยารวมถึงข้อควรปฏิบัติขณะอยู่บนเครื่องบินโดยอาการต้องคงที่อย่างน้อย2 สัปดาห์ก่อนเดินทางโรคลมชักมีโอกาสชักได้ง่ายขึ้นในภาวะพร่องออกซิเจนเหนื่อยล้าอ่อนเพลียวิตกกังวลและการเปลี่ยนแปลงของเวลาควรพบแพทย์เพื่อเตรียมยาหรืออาจเพิ่มขนาดของยาขึ้นกับความสามารถในการควบคุมโรคและไม่ควรเดินทางหลังจากชักหมดสติอย่างน้อย1 สัปดาห์โรคเบาหวานภายในห้องโดยสารเครื่องบินจะไม่ส่งผลอันตรายต่อผู้ป่วยเบาหวานแต่การบินข้ามเวลานานอาจทำให้ผู้ป่วยสับสนในการรับประทานอาหารและยารวมถึงประเภทของอาหารที่อาจส่งผลกระทบต่อโรคผู้ป่วยควรติดต่อขอให้สายการบินจัดเตรียมอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและนำยาติดตัวขึ้นเครื่องบินทั้งยารับประทานและยาฉีดพร้อมอุปกรณ์สำหรับการรับประทานยาให้ยึดเวลาต้นทางแล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนให้เข้ากับเวลาใหม่ทั้งหมดนี้คือโรคที่ต้องระวังสำหรับผู้ป่วยที่ต้องเดินทางโดยสารด้วยเครื่องบินเป็นระยะเวลานานดังนั้นหากใครที่มีคนใกล้ตัวหรือคนรู้จักควรแนะนำให้ทราบเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นตามมาได้ในภายหลัง